นิยายเรื่องตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รักเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆขอบคุณค่ะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะบทที่ 2 ตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลังสถานการณ์ของเฮ่อป๋อเหวินเหมือนกำลังไปได้สวยแต่ทางโจอวีจ้านเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่บนเชือกเส้นเดียวสำหรับโจอวีจ้านแล้วการคงอยู่คงหลิวปิงเฉินคือตัวหายนะชายหนุ่มแอบชอบแอบหลงรักเฮ่อป๋อเหวินมาตั้งนานสละแม้กระทั่งเวลาเพื่ออีกฝ่ายคอยดูแลคอยอยู่เป็นเพื่อนเป็นทุกอย่างให้เฮ่อป๋อเหวินมาโดยตลอดแม้จะมีผู้หญิงมาสารภาพรักมากมายแต่เขาก็ยังคงอดทนได้และคิดว่าอีกฝ่ายคงคบคนอื่นไม่ได้นานหรอกแต่คนไหนคบด้วยนานๆเขาจึงเริ่มวางแผนให้คนคนนั้นถอยไปเองเริ่มแรกก็แค่ขู่เบาๆหากคุยกันรู้เรื่องเขาก็จะไม่ทำอะไรยิ่งนานๆเข้าโจอวีจ้านเหมือนได้ใจความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจมันก็เหมือนสิ่งที่จับต้องไม่ได้เมื่อเขาหาเหตุผลมายืนยันสิ่งต่างๆก็เหมือนเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาทันทีนอกจากขู่คนพวกนั้นเขายังเคยจ้างคนอื่นๆให้มาลอบทำร้ายคนเหล่านั้นอีกด้วยยิ่งใครดื้อมากๆอย่าหาว่าคนอย่างโจอวีจ้านโหดร้ายจนเกินไปเขาทำเรื่องพวกนี้ได้โดยไม่รู้สึกสงสารหรือเห็นใจแม้กระทั่งเสแสร้งแกล้งเจ็บตัวเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเฮ่อป๋อเหวินก็เคยทำมาแล้วจนอีกฝ่ายประทับใจเขาและรู้สึกสำนึกบุญคุณและคอยอยู่ดูแลโจอวีจ้านมาตลอดชายหนุ่มมีความสุขและอยากจะคงความรู้สึกนี้ของเขาไว้นานๆแม้ภายในใจจะรู้สึกแอบกังวลว่าหากเขาสารภาพรักกับเฮ่อป๋อเหวินก่อนกลัวจะได้คำตอบที่ไม่น่าฟังเพราะฉะนั้นเขาจึงทำทุกอย่างให้เฮ่อป๋อเหวินหลงรักเขาหันมาชอบเขาบ้างเป็นฝ่ายมาสารภาพรักกับเขาแต่ไม่เลยเฮ่อป๋อเหวินชอบหลิวปิงเฉินนับตั้งแต่ได้รู้จากปากคนที่เขาแอบรักเหมือนโดนน้ำเย็นถังใหญ่เทราดหัวจรดเท้าจนร่างกายเย็นเยียบไปทั้งหัวใจเขาพยายามเก็บความรู้สึกโมโหนั่นไว้ในใจแล้วพยายามพูดแซวเพื่อนรักออกไปให้แนบเนียนที่สุดเขาคิดว่าเฮ่อป๋อเหวินอาจจะแค่หลงไหลคนอย่างหลิวปิงเฉินชั่วคราวเขายอมรับว่าหลิวปิงเฉินดูดีกว่าเขามากเป็นผู้ชายหน้าตาสวยละมุนน่าปกป้องน่าดูแลแต่นั่นทำให้โจอวีจ้านรู้สึกสะอิดสะเอียนชิงชังใช่ตัวเขาไม่ได้ดูสวยงามเหมือนผู้หญิงรูปร่างสูงโปร่งแบบผู้ชายทั่วไปเขาพยายามไม่ออกกำลังกายมากดูแลตัวเองให้รูปร่างสมส่วนแต่อย่างไรก็คือผู้ชายคนหนึ่งใบหน้าคมคายหล่อเหลาดวงตาเรียวหางตกริมฝีปากบางจมูกโค้งมนความหล่อเหลาชนิดที่สาวๆต่างสนใจหลงไหลมากกว่าและเขาเองก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเฝ้าฝันปรารถนาได้สวมกอดเฮ่อป๋อเหวินเฉกเช่นเด็กผู้ชายทั่วไปจะคิดฝันเคยใช้ใบหน้าคมหล่อเหลาของเฮ่อป๋อเหวินช่วยตัวเองบางครั้งก็เกิดความคิดจินตนาการภาพพวกเขาเป็นคู่รักกันถ้าเฮ่อป๋อเหวินอยากกอดเขาละเขาคงยอมอีกฝ่ายเคยลองช่วยตนเองจากทางด้านหลังแต่มันก็รู้สึกแปลกๆจนต้องเลิกทำไปเขาต้องเก็บความลับอันวิปริตบิดเบี้ยวนี้ไว้กับตนเองหลิวปิงเฉินสำหรับเขาแล้วเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ด้วยรูปลักษณ์ที่ดึงดูดทั้งชายทั้งหญิงใบหน้าคมสวยราวกับรูปสลักและนิสัยที่ไม่ได้อ่อนน้อมหรือนุ่มนิ่มแบบผู้หญิงคงท้าทายพวกชายหนุ่มทั้งหลายที่อยากเอาชนะใจคงเพราะแบบนี้กู้ห่าวอูเองก็สนใจอีกคนโจอวีจ้านเคยจ้างคนไปเล่นงานหน้าสวยๆของหลิวปิงเฉินครั้งหนึ่งแต่ไม่นึกว่าอีกฝ่ายดันสู้กลับแล้วไล่คนพวกนั้นจนหน้ายับยุเห็นบอบบางแต่มือหนักไม่ใช่น้อยทำให้โจอวีจ้านยอมถอยและตัดสินใจเฝ้าสังเกตดูอยู่ห่างๆแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเฮ่อเปอเหวินและหลิวปิงเฉินกับโรยไปด้วยกลีบกุหลาบมากกว่าที่เขาคาดเดาเอาไว้แม้หลิวปิงเฉินจะไม่เคยตอบรับความรู้สึกของเฮ่อป๋อเหวินเลยแม้แต่น้อยแบบนั้นทำให้เขาเกิดความหวังลมๆแล้งๆรอคอยเฮ่อป๋อเหวินว่าเขาจะเบื่อรอคำตอบของหลิวปิงเฉินสักวันแต่เมื่อขึ้นปี2สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นการปรากฏตัวของกู้ห่าวอูเขาจำอีกฝ่ายได้เจ้าหมอนี่เป็นเหมือนดั่งศัตรูคู่แค้นของเฮ่อป๋อเหวินและเขามาตั้งแต่มัธยมปลายแล้ววีรกรรมที่พวกเขาต่อยตีกันแม้กระทั่งแย่งชิงอำนาจภายในชั้นเรียนเป็นเขาเองนี่แหละที่เป็นคนยั่วโมโหกู้ห่าวอูเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเฮ่อป๋อเหวิน
ทำให้พวกเขาสองกลุ่มไม่ลงรอยกันไม่ถูกกันแค่เห็นหน้ากันก็เหม็นจนจะอ้วกปัจจุบันกู้ห่าวอูดูเปลี่ยนไปมากนิสัยหัวร้อนแต่ก่อนกลับรู้จักเก็บมีความเจ้าเล่ห์เพทุบายเพิ่มมากขึ้นแต่นิสัยเสเพลเจ้าชู้นั้นก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยก่อนหน้านั้นควงดาราสาวหน้าใหม่เป็นข่าวซุบซิบในเว่ยปัวแต่คราวนี้เหมือนสมองจะถูกกระทบมาหลงชอบหลิวปิงเฉินจนเขารู้สึกอยากแซะคนสกุลหลิวเข้าแล้วว่ามีดีอะไรนักหนาถึงได้ถูกหนุ่มหล่อสองคนสองขัวอำนาจตามจีบตามสนใจคงเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เหนือการคาดเดาสิ่งที่โจอวีจ้านปรารถนาจึงไม่มีวันเป็นจริงง่ายๆในเร็วๆนี้ในเมื่อทั้งเฮ่อป๋อเหวินและหลิวปิงเฉินมีท่าทางปรองดองกันขึ้นมากหลังจากที่กู้ห่าวอูตามตื้อหลิงปิงเฉินทำให้พวกเขาทั้งสองคนเริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันเริ่มไปรับไปส่งกันตัวจะติดกันอยู่แล้วมากกว่าเขาที่เป็นเพื่อนสนิทเสียอีกมันเป็นเรื่องที่แย่สำหรับโจอวีจ้านแม้แต่จะชวนเฮ่อป๋อเหวินไปดื่มไปกินเลี้ยงก็เริ่มทำไม่ได้แล้วพอจะนัดทีไรบอกว่าไม่ว่างทุกทีแต่พอเขาแอบสะกดรอยตามไปดูก็เห็นอยู่แต่กับหลิวปิงเฉินทำให้โจอวีจ้านตระหนักแล้วว่ามันกำลังอยู่ในจุดที่เสี่ยงที่ทั้งคู่จะตกลงชอบพอกันเขาอยากให้กู้ห่าวอูรีบจับหลิวปิงเฉินไวๆจึงตัดสินใจไปเจรจากับกู้ห่าวอูแต่เหมือนสวรรค์จะไม่เข้าข้างเขาการที่จะเจอกู้ห่าวอูได้ยากกว่าที่คิดและถ้าเจอกันพวกเขาจะญาติกันดีได้หรือเปล่าช่างบัดซบดังนั้นโจอวีจ้านจึงเริ่มวางแผนให้คนไปดักฉุดหลิวปิงเฉินหลังเลิกงานพิเศษเพื่อนำตัวมาทำร้ายและสั่งสอนเขาวานเพื่อนในชั้นหลอกล่อเฮ่อป๋อเหวินให้ออกห่างจากสายตาทว่าเขาเกือบทำสำเร็จแล้วถ้าไม่ใช่ไอ้กู้ห่าวอูโผล่มาจังหวะนั้นพอดีแล้วลงมาช่วยหลิวปิงเฉินไว้ได้เหมือนวีรกรรมชายหนุ่มช่วยสาวงามฝ่ายนั้นมีลูกน้องบอดี้การ์ดจึงไล่พวกนักเลงที่เขาจ้างมาได้โชคดีที่เขาฉลาดพอไม่ใช้ชื่อจริงและจ่ายด้วยเงินสดครึ่งหนึ่งไปแล้วไม่มีทางสาวเรื่องราวมาถึงตัวเขาได้และเขาก็หวังว่ากู้ห่าวอูจะพาหลิวปิงเฉินกลับไปจัดการในคืนนั้นเสียเลยความคิดชั่วร้ายผุดพรายเต็มไปหมดโจอวีจ้านแอบถ่ายรูปพวกเขาทั้งคู่ที่จับมือถือแขนอยู่ด้วยกันส่งในวีแชทให้เฮ่อป๋อเหวินก่อนจะแอปเนียนบอกว่ามีเพื่อนที่คณะส่งรูปนี้มาทางวีแชทของเขาเลยส่งให้เฮ่อป๋อเหวินพร้อมคำพูดเป็นห่วงเพื่อนทำไมเขาอยู่กับกู้ห่าวอูเขาไม่ได้อยู่กับนายเหรอป๋อเหวินโจอวีจ้านยกยิ้มมุมปากก่อนจะเดินจากไปอย่างอารมณ์ดีโจมตีความรู้สึกของเฮ่อป๋อเหวินให้เกิดความรวนเรต่อตัวหลิวปิงเฉินจะได้รู้ว่าคนที่ตัวเองชอบกำลังอยู่กับคนอื่นและคนคนนั้นยังเป็นศัตรูของนายอีกด้วยวันนั้นโจอวีจ้านไม่ได้กลับหอพักของเขาแต่เลือกมายังบาร์เหล้าที่เปิดใกล้เขตของนักศึกษาเขาเพียงรอคอยให้เรื่องราวและเวลาให้มันผ่านไปเท่านั้นรอแล้วรอเล่าเฮ่อป๋อเหวินก็ยังคงเงียบเมื่อใกล้ถึงเวลาหอจะปิดเขาจึงเดินออกมาอย่างอารมณ์ดีแต่ลึกๆก็คิดเป็นห่วงเฮ่อป๋อเหวินระหว่างทางก็มีกลุ่มนักศึกษาที่ทยอยเดินทางกลับที่พักเหมือนกับเขาโจอวีจ้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข่าวการเคลื่อนไหวเขามองวีแชทตัวเองที่ส่งข้อความไปหาเฮ่อป๋อเหวินที่ขึ้นว่าอ่านเรียบร้อยแต่ไม่ได้ตอบเขากลับรู้สึกเซ็งออกมาจึงกลับหอด้วยความรู้สึกผิดหวังนิดๆเขาหวังว่าเฮ่อป๋อเหวินจะตอบเขาแล้วชวนเขาคุยชวนออกไปดื่มแก้เครียดแต่นี่มันเงียบจนเกินไปเช้าวันต่อมาเขาไม่เจอเฮ่อป๋อเหวินมาเข้าเรียนในคลาสเรียนจึงอดเป็นห่วงไม่ได้โทรไปหาก็ติดต่อไม่ได้เลยกระวนกระวายใจแต่เขาก็พยายามปรับสีหน้าตนไว้ยิ้มทักทายเพื่อนคนอื่นๆคิดว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายก็คงมาเรียนแต่แล้วทั้งวันเฮ่อป๋อเหวินก็ไม่ปรากฏตัวเลยเขาจึงรีบร้อนใจวิ่งไปยังคณะของหลิวปิงเฉินทันทีแม้เขาจะมีความรู้สึกไม่พอใจอีกฝ่ายก็ตามหลิวปิงเฉินป๋อเหวินติดต่อนายบ้างหรือเปล่าเขาถามอีกฝ่ายเมื่อเจอหน้ากันชายหนุ่มมีสีหน้าเย็นชามองโจอวีจ้านก่อนจะถอนหายใจเบาๆท่าทางลำบากใจนี้ทำให้เขาคิดไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีกันแน่เขาไม่มาเรียนหรือใช่ติดต่อก็ไม่รับสายนายรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นโจอวีจ้านทำตัวเหมือนไม่ทราบเรื่องราวว่าเขาเป็นคนส่งรูปของหลิวปิงเฉินที่อยู่กับกู้ห่าวอูไปอีกฝ่ายเหมือนกระอักกระอ่วนเล็กน้อยไม่รู้หลิวปิงเฉินเลือกตอบแบบนี้แต่นั่นยิ่งทำให้โจอวีจ้านตีสีหน้าไม่พอใจขึ้นมาราวกับจะเอาเรื่องจังหวะนั้นเองที่กู้ห่าวอูโผล่มาจากไหนไม่รู้เดินเข้ามาผลักโจอวีจ้านจนล้มตึงลงไปอย่างไม่ทันตั้งตัวโจอวีจ้านทั้งเจ็บทั้งอายใบหน้าหล่อเหลาหันมองกู้ห่าวอูที่ทำตัววางอำนาจดวงตาเรียวคมมองเหยียดมาทางเขาอย่างชัดเจนบนใบหน้าคมคายที่ขับเน้นให้ผิวสีทองแดงนั้นดูมีเสน่ห์มีทั้งชายและหญิงหน้าตาดีเดินตามอีกฝ่ายมาด้วยโจอวีจ้านเป็นคนรักหน้าตาจึงไม่สามารถทำตัวน่ารังเกียจต่อหน้าคนพวกนี้
เขาลุกขึ้นปัดเศษฝุ่นเศษดินออกทำตัวเข้มแข็งถลึงตามองชายหนุ่มเก็บความไม่พอใจซ่อนไว้ในใจกัดฟันอดทนไม่นึกว่าคุณชายกู้จะตาบอดมองไม่เห็นคนเหมือนแถวนี้มีเสียงปีกแมลงวันบินหึ่งๆเลยน้ำเสียงทั้งนุ่มลึกแฝงความดักดันเย็นชากล่าวอย่างไม่สนใจทำให้โจอวีจ้านกำหมัดเม้มริมฝีปากแน่นกู้ห่าวอูไม่สนใจอีกฝ่ายไม่ใช่ไม่รู้จักโจอวีจ้านแต่เขาเกลียดอีกฝ่ายเข้าไส้มากๆคนอะไรคอยตามก้นเฮ่อป๋อเหวินเอาอกเอาใจอย่างกับเป็นเมียเขาทำตัวเหมือนคนดีแต่แววตาแฝงเจตนาร้ายคนแบบนี้เฮ่อป๋อเหวินยังเก็บไว้ข้างกายได้ยังไงหากเป็นเขาจะรีบกำจัดทิ้งเขี่ยทิ้งให้พ้นตัวแม้เขาจะไม่ชอบเฮ่อป๋อเหวินแต่เขาก็เป็นลูกผู้ชายพอวัยเด็กก็เพียงแค่คึกขนองไม่ได้สนใจอะไรอีกทั้งเป็นคนที่ถูกคนแซ่โจกวนประสาทเสมอจึงเหม็นหน้าอีกฝ่ายเป็นพิเศษกู้ห่าวอูจึงหันมายิ้มให้หลิวปิงเฉินที่รักสัญญาของเราวันนี้ล่ะหือใบหน้าคมส่อแววเจ้าชู้เอ่ยถามด้วยความอ่อนโยนโจอวีจ้านเบ้ปากเล็กน้อยก่อนจะหันตัวรีบเดินหนีไปได้ข่าวดีๆแบบนี้ต้องรีบบอกเฮ่อป๋อเหวินจะได้เลิกตามจีบหลิวปิงเฉินเสียทีแล้วเขาจะได้เข้าไปปลอบอีกฝ่ายโจอวีจ้านรีบส่งข้อความไปหาวันนี้นายไม่มาเรียนฉันไปหาหลิวปิงเฉินเพื่อถามหานายไม่คิดว่าจะเจอกู้ห่าวอูหมอนั่นเรียกหลิวปิงเฉินว่าที่รักแล้วทวงสัญญากันด้วยเกิดอะไรขึ้นป๋อเหวินนายตอบฉันหน่อยฉันเป็นห่วงแสดงความเป็นเพื่อนที่เป็นห่วงเป็นใยเสร็จสับเขายกยิ้มมุมปากด้วยสีหน้าร้ายๆสุ่มไฟให้มันมอดไม่ขึ้นไปอีกถึงแม้แผนการที่วางเอาไว้จะไม่สำเร็จก็ตามแต่ผลที่ได้ก็เป็นไปตามที่เขาหวังนายเอาหลิวปิงเฉินไปเลยนะกู้ห่าวอูเอามันไปไกลๆเฮ่อป๋อเหวินโจอวีจ้านเดินกลับหอพักคนเดียวความรู้สึกยินดีปรีดาล้นเฝ้ารอวันที่เขาจะได้เข้าไปปลอบเฮ่อป๋อเหวินเหมือนเช่นทุกๆครั้งคราวหน้าเขาจะไม่ประมาทจะไม่ปล่อยให้คนอื่นเข้ามามีบทบาทในหัวใจของเฮ่อป๋อเหวินอีกต่อไปหลังจากเข้าห้องพักแล้วเขาถึงได้สังเกตเห็นฝ่ามือตนเองแดงและมีแผลถลอกดวงตาเรียวเบิกกว้างมองอย่างตกใจเขาล้มแรงขนาดนั้นเลยเหรอเจ้ากู้ห่าวอูไอสารเลวจำไว้ฉันจะเอาคืนแกสักวันแน่ได้แต่บ่นแล้วไปล้างมือทำแผลใส่ยาเขาไม่ค่อยชอบความเจ็บก็จริงแต่เพื่อเฮ่อป๋อเหวินความเจ็บปวดเหล่านี้มันก็เบาบางลงก่อนจะเอนกายลงนอนเตียงเฝ้ารอโทรศัพท์ด้วยความหวังแต่มันก็แค่หวังเฮ่อป๋อเหวินก็ยังไม่ติดต่อเขามีเพียงแค่อ่านข้อความวีแชทที่เขาส่งไปเท่านั้นนี่มันบ้าอะไรฮะนายเงียบจนฉันอึดอัดไปหมดแล้วโจอวีจ้านตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเช็คโทรศัพท์ตี 2 ตี 3เริ่มกลัวว่าอีกฝ่ายหายไปแบบนี้จะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเริ่มเป็นกังวลแม้เขาจะไม่ชอบให้มีคนเข้าหาเฮ่อป๋อเหวินแต่เขาก็รู้สึกห่วงอีกฝ่ายอยู่ดีบางทีพอเป็นเรื่องของเฮ่อป๋อเหวินเขาก็มีจิตสำนึกอยู่บ้างมีความรู้สึกผิดอยู่ในใจเฮ่อป๋อเหวินรักหลิวปิงเฉินจริงจังแต่คงไม่มากเท่าเขาหรอกเขารักเฮ่อป๋อเหวินมากกว่าอย่างแน่นอนอยู่แล้วจะยอมให้อีกฝ่ายคบกับคนอื่นสำเร็จเขาทำใจไม่ได้เขาคิดว่าเฮ่อป๋อเหวินเป็นของเขาควรจะรักเขาสิแต่ตลอดมาจนถึงตอนนี้อีกฝ่ายไม่เคยมองเขาเลยหรือจะเป็นเพราะว่ามีสิ่งกระตุ้นภายนอกคืนนั้นโจอวีจ้านได้แต่ขบคิดว่าตัวเองจะเริ่มต้นทำอย่างไรให้เฮ่อป๋อเหวินมาสนใจบ้างชอบแบบไหนบ้างถ้าเขาเป็นแบบนั้นจะหันมาสนใจหรือเปล่าจบตอนที่ 2บรรดาแม่อย่าเพิ่งตีลูกชายตัวร้ายกันนะเขาก็แค่คนโง่คนหนึ่งที่ไม่เคยมีความรักหากสนใจตอนนี้เนื้อเรื่องยังเปิดให้อ่านฟรีจนกว่าจะลงจนจบหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่กดไลค์เป็นกำลังใจสามารถสนับสนุนนักเขียนได้ทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่